ช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อยากกินแต่ข้าวผัดแล้วก็วันนี้ไปซื้อกระเทียมมาเลยจะเอาใส่ไว้ในกล่องล็อกแอนล็อกเทคนิคที่อายจะใช้เก็บกระเทียมก็คืออย่าเพิ่งล้างรองหัวท้ายด้วยกระดาษเช็ดชู่สำหรับทำอาหารแค่นี้กระเทียมก็จะอยู่ได้นานมากแล้วก็เริ่มทำข้าวผัดกันเลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยอากาศร้อนมากไม่ค่อยได้ทำอาหารกินเองเข้าครัวแต่ละทีนึกว่าไปออกรบทั้งไอร้อนทั้งเหงื่อทั้งอากาศร้อนช่วงนี้ก็คือร้อนมากจริงๆบ่นว่าร้อนไม่หยุดเลยก็ช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้กินข้าวผัดติดต่อกันมาหลายมื้อมากๆแล้วก็เบื่ออาหารสุดๆไม่รู้จะทำอะไรกินแล้วเพื่อนๆทำอะไรกินกันคะ